เมนูแสนสนุกกับคิส DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาสนุกกับบัตเตอร์เค้กกันค่ะ เราจะทำให้บัตเตอร์เค้กกลายเป็นหน้าแมวเหมียวด้วยวัตถุดิบใกล้ๆตัวอย่างสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยเริ่มที่นำสตรอเบอรี่นะคะที่ตัดครึ่งลูกวางลงบนคัพเค้กค่ะเราจะทำจมูกของแมวก่อน จากนั้นก็นำฟองดองสีขาววางทับลงบนสตรอเบอรี่ค่ะทำลูกกระตาของแมวด้วยช็อกโกแลตชิพติดลงไปทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็วาดจมูกค่ะด้วยช็อกโกแลตที่ละลายแล้วนั่นเองค่ะอย่าลืมใส่ถุงบีบก่อนนะจะได้วาดง่ายๆพอวาดจมูกเสร็จแล้วก็วาดหนวดทั้งสองข้างได้เลยค่ะเติมหูของแมวด้วยสตรอเบอรี่ฝานชิ้นบางๆทั้งสองข้างนะคะแค่นี้บัตเตอร์เค้กแมวเหมียวก็พร้อมอร่อยแล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ